อืมอืมกุ้งเด้งกุ้งกรอบครับมื่อนี้กับย้ำบายนะครับ ตอนที่ นี่แต่ว่าแดดมันบ่ออกครับเลยหาเมนูแบบแกงง่วงมาฝากพ่อแม่พี่น้อง